ทีนี้เมื่อเราทราบแล้วว่าตลาดหุ้นมีหลักการยังไงเรียบร้อยถูกไหมครับว่าสุดท้ายราคาหุ้นจะขึ้นจะลงไงรู้หมดแล้วเป็นไงครับแล้วหลักการลงทุนที่ถูกต้องหลักการลงทุนที่วอร์เรนแนะนำมากว่าเป็นหลักการลงทุนที่ง่ายแล้วก็ได้ผลที่ดีที่สุดก็คืออะไรครับอย่างแรกที่สุดก็คือลงทุนในบริษัทที่ดีถูกไหมเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าบริษัทที่ดีเป็นไงครับธุรกิจเติบโตกำไรโตขึ้นสุดท้ายยังไงราคาหุ้นก็ต้องขึ้นเดาไม่ยากเลยถูกไหมครับแต่อย่างเดียวก็ไม่ได้อย่างที่2ก็ต้องสำคัญด้วยก็คือต้องลงทุนเมื่อได้ดีลที่เหมาะสมด้วยไม่ใช่ว่าของดีแล้วเราจะซื้อได้ทุกราคาถูกไหมครับมันก็จะมีราคาหนึ่งที่ซื้อแล้วยังไงก็อาจจะขาดทุนหรือระยะยาวแล้วได้กำไรไม่คุ้มค่านะครับเพราะนั้นในตลาดหุ้นเนี่ยอยากให้เรานึกถึงเวลาเราไปซื้อของทุกอย่างบนโลกใบนี้เราจะต้องทำอะไรก่อนเสมอครับดูราคาหรือว่าอย่างแรกสุดก็คือดูสเปคของสิ่งของเช่นเราจะไปซื้อคอมพิวเตอร์ส่วนมากคนก็จะดูก่อนว่าคอมพิวเตอร์รุ่นนี้ทำอะไรเสร็จแล้วก็ไปดูว่าแล้วราคาที่ซื้อได้คือประมาณเท่าไหร่ที่เป็นราคาตลาดแล้วก็ไปซื้อที่ช็อปหรือมือสองอะไรก็ว่ากันแต่ถ้าเราไม่มีความรู้เรื่องพวกนี้เลยเป็นไงครับเราก็จะเสี่ยงหรือซื้อแพงนั่นเองนะครับตัวอย่างที่ง่ายที่สุดเนี่ยจะได้ยกเป็นสเต็ปก็คือเรื่องของการไปซื้อรถมือสองชัดเจนเลยว่ายังไงครับหุ้นที่เราซื้อเป็นหุ้นมือสองถูกไหมหลังจาก IPO เพราะนั้นรถมือสองก็ชัดเจนอย่างแรกสุดเราก็ต้องดูว่าเราเหมาะกับรถอะไรเช่นเรารู้ว่าเราไม่น่าจะรถสปอร์ตถูกไหมครับมีแม่มีลูกอะไรอย่างนี้ก็อาจจะซีดานธรรมดาสมมุติเราอยากได้ Toyota Camry 1 คันเราไปดูแล้วบัดเจ็ตเราได้ประมาณ1.8 ล้านเนี่ยเราซื้อรถ Camry ปีไหนได้บ้างครับเสร็จแล้วเราก็ค่อยเข้าไปที่เต็นท์รถถูกไหมครับในตลาดหุ้นก็เช่นเดียวกันคนส่วนมากที่ผิดพลาดเพราะว่าอะไรครับมาถึงอยากจะลงทุนก็เข้าตลาดหุ้นเลยโดยไม่เคยรู้ว่าหุ้นแบบไหนมีกี่ประเภทราคาแบบไหนถึงจะคุ้มค่าถูกไหมครับก็เข้าไปเลยก็จะกลายเป็นอะไรครับโดนหลอกได้ง่ายหรือเชื่อใครพูดอะไรก็เชื่อหุ้นราคาหุ้นจะไปเท่านั้นเท่านี้โดยที่ไม่เคยรู้ว่าแล้วราคามันจะขึ้นหรือลงไปเท่านั้นเท่านี้ได้อย่างไรไม่ได้มีตรรกะอะไรเลยนะครับเพราะนั้นอย่าพลาดแบบนั้นสำรวจตลาดสำรวจคุณภาพของให้ดีพอเราเข้าไปที่เต็นท์รถสิ่งแรกที่ทำก็คืออะไรครับถามราคาเลยไหมไม่เอารถทุกคันมาดูไหมไม่ถูกครับเราก็ต้องเลือก Camry ที่เราอยากได้เพราะนี่คือสเปคของเรามาเพราะฉะนั้นในตลาดหุ้นก็เหมือนกันอย่างแรกที่ทำในตลาดหุ้นคนส่วนมากเข้าเว็บหุ้นไปแล้วเป็นไงครับจะเห็นราคาหุ้นละลานตาก็จะหลงเพลิดเพลินกับตัวเลขเขียวแดงแต่ความจริงแล้วสิ่งที่ควรทำก่อนก็คือเหมือนเลือก Camry ในเต็นท์รถก็คืออะไรครับกรองเฉพาะหุ้นหรือที่เขาบอกว่าเขาเรียกว่าอะไรครับกรองหุ้นมาที่เรามีความสามารถเข้าใจว่าธุรกิจทำอะไรและคำนวณมูลค่าหรือคำนวณเหตุผลที่จะซื้อได้ว่าอันนี้เรียกว่าดีอันนี้เรียกว่าไม่ดีหุ้นตัวไหนที่ไม่ใช่สเปคเราวิเคราะห์ไม่ออกก็ตัดมันออกไปก็จบแล้วนะครับเพราะนั้นพอกรองหุ้นหรือว่าเอา Camry มาเทสต์ไดรฟ์เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยทุกคันในเต็นท์แล้วเราชอบและเรารู้ว่าคันนี้ตรงกับสเปคที่เราหามาราคา1.8 ล้านนะครับหลังจากนั้นต้องทำไงต่อครับเช็คเครื่องเช็คหมดแล้วชอบแล้วกะซื้อแล้วทำไงครับเจรจาครับกับเจ้าของเต็นท์ว่าเขาจะขายเท่าไหร่ถูกไหมถ้ามุดเขาบอกว่าขาย1.9 ล้านเราทำไงครับต่อแพงเกินเดินออกเลยไปเต็นท์อื่นถูกไหมเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าอะไรครับเราไปซื้อที่อื่นมีโอกาสได้ราคา1.8 ล้านเรารู้ตั้งแต่แรกว่าถ้าซื้อ1.9 ล้านมีโอกาสขาดทุนถูกไหมครับเพราะนั้นในตลาดหุ้นก็เหมือนกันเป็นไงครับถ้าเราเจอบริษัทที่ดีที่น่าลงทุนแล้วเนี่ยและเรารู้ว่าราคาหุ้นควรจะอยู่ที่10 บาทถ้าในตลาดหุ้นขายกันที่12 บาทเราก็อะไรครับก็ทำโลจิกเดียวกับที่เต็นท์รถเพราะเรารู้ว่าเราขาดทุนตั้งแต่ตอนซื้อเราก็ไม่ควรซื้อตั้งแต่แรกอยู่แล้วก็แค่ไปดูหุ้นตัวอื่นที่น่าจะมีโอกาสลงทุนถ้าไม่มีเลยก็เหมือนที่บัฟเฟตต์บอกก็คืออะไรครับอยู่นิ่งๆเพราะแค่มีเงินเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราต้องลงทุนเราต้องลงทุนอย่างฉลาดด้วยซึ่งการลงทุนฉลาดก็คือลงแล้วรู้ว่าเราต้องได้กำไรเท่าไหร่ประมาณไหนถูกไหมครับไม่ใช่แค่สักแต่ว่าลงเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราต่อราคาไม่ได้เราก็ไปเต็นท์อื่นถูกไหมครับถ้าเต็นท์อื่นยังหาไม่เจอเรากลับมานอนแล้วยังผูกพันกับรถคันนี้อยู่เป็นไงครับวันรุ่งขึ้นไปเต็นท์เดิมไปถามใหม่ราคาเท่าไหร่ถ้าเจ้าของเต็นท์บอกว่าขาย2 ล้านเราเป็นไงครับกลับเลยครับด่าเลยนะครับเรากลับมาใหม่วันรุ่งขึ้นไปเต็นท์ใหม่ขาย2.1 ล้านเราเป็นไงครับเราก็รู้สึกว่ามันมีอะไรที่ผิดปกติเกิดขึ้นบนโลกใบนี้แล้วใช่ไหมและเราไม่ควรจะ
คุยกับเจ้าของเต็นท์นี้อีกแล้วเพราะไม่ make sense เลยถูกไหมครับแต่พอมาลองดูในตลาดหุ้นเป็นไงครับสมมุติมีเพื่อนเราบอกว่าซื้อหุ้นตัวนี้ถูกไหมครับแล้วเราไม่ซื้อราคา8 บาทวันรุ่งขึ้นเป็น 8.5 อีกวันหนึ่งเป็น9 บาทอีกวันหนึ่งเป็น 9.5 เราก็จะเริ่มเป็นไงครับเราเริ่มหวั่นไหวแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวอีก2 วันมันจะต้องไป11-12 บาทแน่เลยต้องรีบซื้อถูกไหมครับแล้วก็จะเป็นไงครับก็จะเป็นการผิดพลาดในการลงทุนที่หลายๆคนเกิดขึ้นสิ่งเดียวที่ทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ก็เป็นเพราะเรื่องของอะไรครับเพราะเราไม่รู้ว่ามูลค่าที่เหมาะสมของหุ้นมันเป็นเท่าไหร่เพราะฉะนั้นใครบอกราคาอะไรมาก็เชื่อถูกไหมครับเหมือนรถเนี่ยถ้าเราไม่รู้ว่าราคาตลาดคือ1,800,000แล้วอยู่ๆไปซื้อที่เต็นท์แล้วราคาขึ้นทุกวันเราก็อาจจะรู้สึกเฮ้ยไม่ได้แล้วต้องรีบซื้อเพราะไม่งั้นมันจะขึ้นไปอีกแบบนี้ก็เลยจะสร้างความผิดพลาดเพราะนั้นในตลาดหุ้นก็จะเหมือนของทุกอย่างบนโลกถ้าเรารู้สเปคที่ดีพอและรู้ราคาตลาดที่เหมาะสมของมันเราก็สามารถจะทำกำไรได้ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไรจะเป็นคอมพิวเตอร์จะเป็นรถมือสองจะเป็นอะไรครับสินค้าทองแดงเฟอร์นิเจอร์นำเข้าส่งออกหรือหุ้นอะไรก็ตามนะครับทีนี้วอร์เรน บัฟเฟตต์ก็เลยพูดมาว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่สมเหตุสมผลในธุรกิจก็ต้องสมเหตุสมผลในตลาดหุ้นด้วยเพราะจากที่ฟังไปสไลด์แรกก็คือหุ้นกับธุรกิจเป็นเรื่องเดียวกันเพราะฉะนั้นตรรกะเวลาเราวิเคราะห์ในที่นี้บางคนก็เป็นเจ้าของธุรกิจอยู่แล้วตรรกะเวลาในการวิเคราะห์ธุรกิจเนี่ยใช้เดียวกับตรรกะหุ้นเลยว่าธุรกิจจะขยายยังไงเพิ่มยอดขายยังไงกำไรเป็นเท่าไหร่จะลดหนี้ได้ยังไงถ้าตรรกะมัน make sense สำหรับเราในฐานะเจ้าของธุรกิจหุ้นตัวนั้นมันก็จะดีเองนะครับทีนี้พูดง่ายแต่ทำยากนะครับเรื่องของการลงทุนหุ้นเหมือนธุรกิจเนี่ยเราก็มาดูกันสักนิดหนึ่งว่ามันเป็นยังไงอย่างแรกสุดสมมุติเหมือนเดิมครับโลกนี้ไม่มีตลาดหุ้นแล้วเราต้องการลงทุนไปเรื่อยๆซึ่งสิ่งที่จะช่วยให้เรารักษาอำนาจของความมั่งคั่งหรือเงินของเราได้ก็จะมีธุรกิจกับอสังหาเป็นหลักนะครับซึ่งอสังหาส่วนมากคนก็ถือในมุมของธุรกิจอยู่แล้วเพราะนั้นสุดท้ายแล้วมันก็กลับมาว่าถ้าเราต้องการที่จะสร้างความมั่งคั่งไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็ต้องลงทุนในธุรกิจอยู่ดีถูกครับเพราะฉะนั้นถ้าเราลงทุนในธุรกิจไปเรื่อยๆแล้วมีคนทั่วไปรู้ว่าเราชอบซื้อธุรกิจหรือแบบนั้นเขาก็จะเข้ามาเสนอโอกาสให้เราเท่านั้นเองนะครับถ้ามีเพื่อนเราคนหนึ่งทำร้านอาหารอยู่แล้วต้องการมาขายร้านอาหารให้เรา1 ร้านเนี่ยเราจะถามเขาว่าอะไรบ้างครับขายเพราะอะไรเจออะไรดีกว่าทำเลอะไรครับรายได้เป็นยังไงมีกี่หุ้นขายอาหารอะไรไหมราคาเท่าไหร่มีกี่สาขาแล้วอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นโลจิกเดียวกันเวลาเราเข้าไปในตลาดหุ้นเนี่ยเป็นไงครับเราก็ควรจะถามให้รอบคอบก่อนว่าแล้วธุรกิจเขาทำอะไรถูกครับเพราะว่านอกตลาดถ้าสมมุติมีเพื่อนเราบอกว่าจะขายร้านอาหาร ABC เราจะซื้อเขาเลยไหมไม่มีทางเป็นไปได้ถูกครับในตลาดหุ้นก็เช่นเดียวกันพยายามรู้ให้ได้ก่อนว่าแล้วคุณภาพเป็นยังไงถูกครับกำไรของเขาเป็นเท่าไหร่ไม่ใช่ว่าซื้อไปแล้วรู้มาว่าบริษัทขาดทุนตลอดเลย10 ปีอย่างเงี้ยเป็นเราก็คงไม่อยากซื้อถ้าเทียบกันแล้วมีเพื่อนอีกคนนึงมาขายบริษัทกำไรตลอดการ10 ปีอย่างเงี้ยครับถูกไหมเพราะนั้นเลือกให้ดีก่อนเพราะนั้นข้อแรกจะง่ายขึ้นเยอะถ้าอะไรครับถ้าเรารู้จักเจ้าของหรือเป็นบริษัทที่เรารู้จักดีอยู่แล้วเช่นสมมุติเราเป็นเพื่อนกับเจ้าของ After You แล้วเขามาบอกเราว่าอยากจะขายหุ้นให้เราจะเป็นไงครับเราก็จะไม่ต้องถามข้อแรกเขาเลยว่ามีอะไรทำอะไรแล้วก็มาข้อ2เลยใช่ครับว่าแล้วจะขายหุ้นขายเท่าไหร่แบบนั้นถูกไหมซึ่งข้อ2เนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ยากขึ้นมาสำหรับใครหลายๆคนเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตัวเลขแล้วก็เรื่องการเงินและคนส่วนมากเนี่ยจะสามารถพอจะคาดการณ์ได้ว่าธุรกิจเป็นธุรกิจที่ดีแต่จะไม่รู้ว่าต้องซื้อที่มูลค่าเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมนะครับเพราะนั้นตรงนี้ตั้งใจฟังดีๆนะครับจะสมมุติให้หลายสมมุติฐานนะครับเพราะนั้นอย่างแรกที่ง่ายที่สุดถ้าสมมุติว่าเรารู้ชัวร์ว่าร้านอาหารเนี่ยทำกำไรได้ประมาณ1 ล้านเหรียญต่อปีเป็นเงินสดผ่านมา10 ปีก็ปีละล้านไปเรื่อยๆอย่าเพิ่งคิดถึงเรื่องเงินเฟ้อนะครับเอาแบบง่ายๆก่อนเพราะนั้นราคาสูงสุดที่เราจะซื้อร้านอาหารนี้ได้และยังสมเหตุสมผลในแง่ของการลงทุนเนี่ยคือเท่าไหร่ครับคิดได้บริษัทกำไรเป็นเงินสดปีละ1 ล้านนะครับอย่าเพิ่งคิดถึงทรัพย์สินอย่างอื่นและชัวร์ว่าจะกำไรปีละ1 ล้านไปเรื่อยๆ5 ล้านมีอย่างอื่นไหมครับ
3 ล้านคิดเยอะอยู่กำลังคิดรอตัวเลขนะครับรอตัวเลข5 ล้านได้3 ล้านก็คืออะไรครับถ้าซื้อ5 ล้านก็คือเรารู้ว่าเอา5 ปีคืนทุนถูกไหม3 ล้านก็คือ3 ปีคืนทุน1 ล้านคือ1 ปีคืนทุนทั้งหมดก็เป็นคำตอบที่ซื้อแล้วคุ้มอยู่แล้วแต่ถามว่าราคาสูงสุดที่ซื้อได้คือเท่าไหร่ถ้าซื้อเกินนี้ไม่คุ้มแล้วถูกไหมครับ3 ล้านก็คุ้ม5 ล้านก็คุ้มเท่าไหร่ที่เกินนี้ไม่คุ้มแล้วครับอันนี้ไม่ควรเกิน5 ล้านคำตอบที่แท้จริงนะครับตามหลักการลงทุนจริงแล้วก็คือประมาณ10 ล้านเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า10 ปีคืนทุนโดยการลงทุนบนโลกใบนี้เนี่ยเราต้องลงทุนให้ได้ขั้นต่ำ 10% ต่อปีพยายามอย่าลงได้ต่ำกว่านั้นเพราะว่าอะไรครับตอบได้2 แง่แรกก็คือเรื่องของการลงทุนปกติแล้วการลงทุนในธุรกิจมีความเสี่ยงถูกไหมครับทุกคนก็จะรู้เป็นเจ้าของธุรกิจมันวุ่นวายมากแล้วก็เหนื่อยเพราะนั้นมันจะมีเขาเรียกว่า risk premium อยู่ซึ่ง risk premium มันจะอยู่ประมาณ 4% ถึง 5% แล้วแต่คนตั้งว่าจะเสี่ยงแค่ไหนกับอย่างที่2ก็คือถ้าเราซื้อพันธบัตรระยะยาวเฉยๆพันธบัตรสัก10 ปีเนี่ยมันจะได้ปันผลประมาณ 4% ต่อปีอยู่แล้วถูกไหมครับเพราะฉะนั้นตามทฤษฎีแล้วเนี่ยดอกเบี้ยพันธบัตรบวกกับ risk premium ก็ประมาณ 8% อย่างต่ำแล้วหรือ 9%เพราะนั้นถ้าเราลงทุนไม่ได้ 10% แล้วเนี่ยไปซื้อพันธบัตรแล้วอยู่เฉยๆดีกว่าถูกไหมไม่มีความเสี่ยงอะไรแล้วทำไปได้เรื่อยๆเพราะนั้นจะลงทุนครั้งหนึ่งควรต้องเกิน 10% แล้วอย่างที่2ถ้ามองในแง่ธุรกิจก็คืออะไรครับถ้าเราไปขอกู้แบงก์แบบนี้เป็นเจ้าของธุรกิจถูกไหมครับจะมาทำโปรเจกต์ใหม่แบงก์จะปล่อยกู้เมื่อธุรกิจเราคืนทุนประมาณกี่ปีครับเนี่ยประมาณ10ก็คือ7 ถึง 10เพราะว่าอะไรครับแบงก์จะรู้ว่าถ้าโครงการเราคืนทุน7 ถึง 10เนี่ยแบงก์ก็ไม่น่าจะพลาดในการเก็บดอกเบี้ยเพราะว่าถ้ามองว่าสมมติเราซื้อที่20 ล้าน20 ปีคืนทุนเท่ากับว่าเราได้กำไรจากเงินต้นมันปีละ 5% เนี่ยเป็นไงครับ 5% ต่อปียังไม่พอจ่ายดอกเบี้ยแบงก์เลยแล้วแบงก์จะปล่อยกู้ทำไมถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความสมเหตุสมผลในธุรกิจเราก็จะรู้ว่าสุดท้ายเราลงทุนก็ต้องได้ประมาณ 10% ต่อปีแต่ว่าข้อดีของการลงทุนในบริษัทที่ดีจะต่างจากตัวพันธบัตรนิดนึงก็คืออะไรครับพันธบัตรก็อาจจะมีเวลาหมดอายุถูกไหมแล้วก็คืนไปอย่างนั้นแต่ว่าถ้าเราเป็นเจ้าของร้านอาหารที่ดีจริงๆเนี่ยหลังจาก10 ปีคืนทุนแล้วเกิดอะไรขึ้นอีกครับหลังจากนั้นเราจะได้เงินสดปีละ1 ล้านมาเรื่อยๆทำให้เราสามารถเก็บเงินก็ไปลงทุนไปเรื่อยๆก็จะไม่ต่างจากเราซื้อคอนโดให้เช่าปล่อยเช่าเก็บเงินค่าเช่าแล้วก็ไปซื้ออันใหม่ไปเรื่อยๆสร้าง passive income ไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับอย่างที่2เพิ่มขึ้นมาแล้วถ้าสมมุติว่าเราไม่รู้ข้อมูลในอดีตเลยว่าบริษัทเนี้ยหรือร้านอาหารเนี้ยเคยทำกำไรมาปีละล้านเพื่อนแค่มาบอกจะขายร้านอาหารและปีที่แล้วกำไร1 ล้านเท่านั้นเองเราจะซื้อบริษัทร้านอาหารเนี้ยในราคาสูงสุดได้ที่ประมาณเท่าไหร่ครับยากขึ้นถูกไหมสูงหรือต่ำกว่า10 ล้านต่ำกว่าเพราะมันมีความเสี่ยงสูงกว่าก็เช่นเดียวกันนะครับสุดท้ายแล้วถ้ามันมีความเสี่ยงนั้นเราก็จะต้อง discount ราคาเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเราไม่ควรจะเสี่ยงถูกไหมเพราะนั้นราคาที่ซื้อได้ก็จะตกอยู่ประมาณ 3-5 ล้านแบบนั้นหรือบางคนอาจจะ conservative หน่อยก็ต้องตั้งราคาแค่1-2 ล้านเอาว่าผิดพลาดยังไงก็ยังมีสิทธิ์คืนทุนได้ซื้อสัก5 ที่ที่เป็นแบบนี้เนี่ยมีที่หนึ่งที่รอดเราก็จะคืนทุนระยะยาวแล้วเท่านั้นเองซึ่งค่าตัวเลขคืนทุนของธุรกิจเนี่ยในตลาดหุ้นเขาก็มีค่าหนึ่งเป็นค่าที่คนเห็นกันเยอะแยะมากคือค่าอะไรครับใครทราบบ้างมันคือค่านี้ครับมันคือค่าPE ไหมครับมันคือค่า PE นั่นเองสมมติเขาจะบอกว่าเนี่ย PE เป็นกี่เท่า PE เป็นตัวที่บอกว่าถ้าซื้อโดยบริษัทกำไรประมาณนี้เนี่ยราคาหุ้นประมาณนี้ก็คือ12 ปีคืนทุน 12.85 อันนี้ 9.5 ปีคืนทุน 15.53 ปีคืนทุนแบบนั้นเท่านั้นเองเพราะนั้นเราก็จะรู้แล้วว่าอะไรครับอย่างแรกสุดที่เราซื้อก็คือ PE ไม่ควรเกิน10แต่มันก็จะเป็นตัวที่หลอกลวงทุกคนในตลาดหุ้นเพราะถ้าเรายึดแต่ PE ความผิดพลาดก็จะเกิดขึ้นเยอะมากเพราะอะไรครับเพราะในตลาดหุ้นเนี่ยสิ่งที่ผิดพลาดมากที่สุดก็คือคนพยายาม
มองตัวเลขเป็น snapshot อย่าง PE ก็จะเป็น PE ปัจจุบันหรือว่า PE ในอดีต1ปีหรือ PE 1 ปีข้างหน้าถูกไหมครับแต่ความจริงแล้วเนี่ยถ้าจะใช้หลักการนี้ให้ได้ผลดีที่สุดก็จะเป็นเหมือนตัวนี้แหละครับที่เมื่อกี้บอกก็คืออะไรครับอย่างแรกสุดไม่ใช่ดูเรื่องว่า PE คือเท่าไหร่เพราะว่าถ้าเป็นอย่างนี้เราบอกว่า5 ปีคืนทุนแต่ว่า PE 5แต่ถ้าอีก5 ปีถัดมาธุรกิจขาดทุนตลอดเลยก็ไม่มีทางคืนทุนถูกไหมครับเพราะนั้นอย่างแรกที่ต้องดูก่อน PE ก็คืออะไรครับจากตัวอย่าง2ตัวอย่างเมื่อกี้ก็จะเห็นแล้วว่าการตั้งมูลค่าผิดกันเพราะว่าอย่างเดียวคืออะไรครับคือข้อมูลในอดีตว่าบริษัทเขาทำกำไรชัวร์แค่ไหนหรือก็คือดูตัว E ตัว E ก็ย่อมาจาก earning ครับถ้าบริษัททำกำไรได้ชัวร์แล้วเราก็สามารถตั้งราคาได้ง่ายขึ้นมากเท่านั้นเองนะครับทีนี้คำถามถัดมาเพื่อได้เข้าใจมากขึ้นว่าแล้วถ้ากำไรมันไม่นิ่งเมื่อกี้กำไรนิ่งหมดเลยถ้ากำไรไม่นิ่งกำไรมีการเติบโตขึ้นถูกครับถ้ากำไรลดลงเป็นไงครับเราจะมาไม่ถึงคำถามนี้แล้วใช่ไหมเพราะว่ามันจะไม่ใช่ธุรกิจที่ดีแต่แรกและเราจะไม่ต้องมานั่งเสียเวลาคำนวณมูลค่าเลยเพราะเราคงไม่อยากไปซื้อธุรกิจที่อะไรครับกำไรลดลงทุกปีเพราะนั้นถ้ากำไรเพิ่มขึ้นทุกปีเมื่อ10 ปีที่แล้วสมมุติร้านอาหารเนี้ยกำไร 250,000 ปีที่แล้วกำไร 500,000 ปีนี้กำไร1 ล้านถามว่าแล้วราคาสูงสุดที่เราจะซื้อร้านอาหารนี้ได้คือเท่าไหร่เราจะรู้ว่ากำไรโตขึ้นประมาณปีละ 15% อยู่คิดว่าเท่าไหร่ครับไม่เกิน3 ล้านไม่เกิน3 ล้านแต่ว่าจริงๆแล้วถามว่ามันควรจะมากหรือน้อยกว่า10 ล้านครับถ้ามันกำไรปีละแค่1 ล้านไปเรื่อยๆเราจะซื้อแค่10 ล้านถูกไหมแต่อันนี้เรารู้ว่ากำไรโตขึ้นปีนี้กำไร1 ล้าน ปีหน้ากำไร1,150,000อีกปีหนึ่งก็จะโตขึ้นไปเรื่อยๆเพราะนั้นเราจะรู้ว่าราคาถ้าเราซื้อไปแล้วเนี่ยถ้าซื้อที่10 ล้านยังไงคืนทุนเร็วกว่า10 ปีแน่นอนถูกไหมครับเพราะกำไรโตขึ้นแต่ถ้าจะคืนทุนใน10 ปีก็คือราคาสูงสุดที่ซื้อได้ควรจะต้องเป็นเท่าไหร่นะครับซึ่งสิ่งที่จะทำให้เราดูได้ง่ายที่สุดก็คือตัวนี้ครับสิ่งประดิษฐ์ของนักลงทุนทั่วโลกก็คือ Excel ถ้าสมมุติดูง่ายๆว่าตัว earning นะครับตัวหุ้นก็คือ EPS earning per share อย่างถ้ากำไร1 ล้านมีล้านหุ้น earning per share ก็คือ1ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าบริษัทกำไรโตปีละ 15% เนี่ยจากกำไรต่อหุ้น1 บาทก็จะกลายเป็น 1.15 1.32 1.52 ถูกไหมครับและอันนี้คือถ้าบริษัทไม่ได้เอากำไรไปใช้ทำอย่างอื่นก็จะเก็บเป็นกำไรสะสมในบริษัทเราก็จะรู้ว่าถ้าเราเก็บเฉพาะเงินกำไรสะสมไปเรื่อยๆเนี่ยเราซื้อที่ประมาณ20 ล้าน10 ปีเราก็ยังคืนทุนได้อยู่ดีถูกไหมครับเพราะฉะนั้นที่เราเห็นว่าหุ้นหลายๆหุ้นที่มีการเติบโตหรือหุ้นบางหุ้น PE 12 15อย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นเพราะมันเป็นบริษัทที่มีคุณภาพดีและกำไรกำลังอยู่ในช่วงเติบโตคนก็สามารถซื้อแพงขึ้นได้เพราะรู้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยซื้อประมาณเนี่ย20 ล้านก็ยังคุ้มถูกไหมครับแต่ถามว่าวิธีคิดแบบนี้เป็นวิธีคิดที่มองโลกในแง่ดีเกินไปหรือเปล่าถูกไหมครับซึ่งก็ต้องตอบว่าใช่เพราะว่าใน10 ปีที่ผ่านมามันโตปีละ15และเราจะแน่ใจได้ชัวร์หรือเปล่าว่ามันจะโต 15% ในอีก10 ปีไม่พลาดเลยถูกครับมันถึงจะต้อง10 ปีคืนทุนแบบนี้เพราะนั้นเนี่ยเวลาที่คิดหรือคำนวณมูลค่าเนี่ยเราก็จะต้องอะไรครับพยายามมองโลกในแง่ร้ายเพิ่มขึ้นหรือ discount หรือทำยังไงก็ได้ให้เรารู้ว่าเราจะไม่มีทางขาดทุนถูกไหมครับเช่นอย่างแรกสุดเราอาจจะซื้อธุรกิจนี้หรือต่อเพื่อนว่ามีความไม่แน่นอนอยู่ๆน้ำท่วมกรุงเทพร้านอาหารอาจจะขายไม่ได้ไปครึ่งปีอย่างเนี้ยกำไรก็ต้องลดลงเพราะนั้นเราอาจจะขอซื้อที่ประมาณ14 ล้านเราก็จะรู้ว่าน่าจะประมาณ14 ปีคืนทุนไม่ให้ขอไป8 ปีคืนทุนต่อให้มีพลาดขายอะไรผิดพลาดบ้างขยายสาขาไม่ได้ตามที่คิดบ้างก็น่าจะยังคืนทุนใน10 ปีเท่านั้นเองหรือว่าอย่างที่2ที่ง่ายกว่าก็คืออะไรครับธุรกิจโตมา 15% เรื่อยๆอยู่แล้ว10 ปีที่ผ่านมาเราลองใช้ประมาณ 10% ดูเราก็จะรู้ว่าซื้อได้ประมาณ16 ล้านก็จะ 10 ปีคืนทุนหรือจะเผื่ออีกทีนึงก็เห็นก็จะอยู่ประมาณ 13-14 ล้านอยู่ดีนี่ก็คือตัวเลขที่เซฟที่สุดในการลงทุนแบบไม่ค่อยเสี่ยงแล้วนะครับแต่อย่างที่บอกอย่างแรกที่จะวิเคราะห์แบบนี้ได้ก็ต้องรู้ว่าตัวกำไรมันชัดว่ากำลังเท่าเดิมหรือเติบโตขึ้นถูกไหมก็จะคำนวณมูลค่าง่ายอีกอย่างหนึ่งที่
ทำให้เห็นได้ชัดก็คือเรื่องของ PEG ใครที่ไม่เคยเล่นหุ้นมาอาจจะไม่เข้าใจนะครับมันจะเป็นวิธีในการประเมินมูลค่าหุ้นแบบหนึ่งว่าถ้าธุรกิจกำลังทำกำไรโตขึ้นเช่นโตขึ้น 15% ต่อปีเนี่ยวิธี PEG ก็บอกว่าให้ซื้อหุ้นที่ค่า PE เนี่ยนะครับไม่เกินอัตราการเติบโตเช่นบริษัทโต 15% ก็ซื้อได้ที่ PE สูงสุดประมาณ 15ถ้าโต 20 ก็คือ PE 20 ก็เอาอะไรครับกำไรต่อหุ้นไปคูณ PE สูงสุดที่น่าจะซื้อได้เลยก็จะพบว่าจริงๆแล้วบางคนใช้โดยไม่เคยรู้ที่มาที่ไปแต่ถ้าเรามาดูแบบนี้เราก็จะรู้ว่าอะไรครับสุดท้ายถ้าบริษัทโตที่ 15% เนี่ย PE สูงสุดที่ซื้อได้คือประมาณ 15คือประมาณ 8 ปีกว่าๆคืนทุนคือสุดท้ายแล้ววิธีนี้ก็คือการทำทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วว่าซื้อโดยราคาประมาณเท่านี้ไม่น่าจะคืนทุนใน10ปีแบบไม่ผิดพลาดเผื่อความเสี่ยงไว้ให้แล้วอีกนิดนึงเท่านั้นเองถ้าใช้เป็น20ก็จะเป็นไงครับก็จะประมาณเนี้ย8ปีกว่าๆกับ9ปีคืนทุนเราก็จะไม่พลาดทุกสถานการณ์เท่านั้นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีคิดมูลค่าหุ้นแบบง่ายๆซึ่งเดี๋ยวเราจะไปพูดกันลึกๆยากๆขึ้นต่อไปนะครับเราก็ไปต่อกันเลยนะครับตัวอย่างว่าแล้วการลงทุนแบบวอร์เรน บัฟเฟตต์หรือการลงทุนในธุรกิจที่ดีที่กำไรโตขึ้นเรื่อยๆมันสามารถสร้างผลตอบแทนได้ยังไงบ้างอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่ดีตัวอย่างหนึ่งนะครับเป็นบริษัทชื่อ Fastenal จะทำธุรกิจขายน็อตขายสกรูขาย construction supplies ซึ่งเราก็จะเห็นว่าอะไรครับสิ่งก่อสร้างทั้งหลายทั้งมวลก็ต้องใช้แล้วเขาก็อะไรครับขายดีมาเรื่อยๆขยายสาขาจากไม่กี่ร้อยสาขาจนปัจจุบันมี 2,600 กว่าสาขาเกือบ 3,000 แล้วเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าในช่วง20 กว่าปีที่ผ่านมาธุรกิจเขาต้องเติบโตขึ้นแน่นอนเพราะว่าอะไรครับเพราะถ้ามันจะเจ๊งมันน่าจะเจ๊งไปตั้งแต่100 สาขาแรกแหละนี่เขาแสดงว่าเขาบริหารจัดการได้ดีเติบโตขึ้นเรื่อยๆถ้าเราซื้อหุ้นตัวนี้ที่ 9,000 เหรียญเนี่ยวันที่เขาทำ IPO ปุ๊บ1987 ปี 1987 แล้วเก็บไว้25 ปีจะเป็นไงครับจะมีมูลค่าทั้งหมดประมาณ 4.4 ล้านเหรียญโดยที่ไม่เคยต้องวุ่นวายกับการซื้อขายหุ้นเลยนะครับโลจิกก็กลับไปเหมือนเดิมเลยเพราะว่าอะไรครับธุรกิจเขาขยายตัวทุกปีไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสุดท้ายเราจะคิดเป็นผลตอบแทนต่อปีที่ประมาณ 28.2% ถ้าใครรู้เรื่องการลงทุนจะรู้ดีว่าการลงทุนให้ได้เกิน 20% ต่อปีเนี่ยในระยะยาวเป็นเรื่องยากมากอย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์ที่เป็นนักลงทุนอันดับหนึ่งของโลกเนี่ยก็ทำได้ประมาณ 22% ต่อปีแต่เขาทำติดกันได้ประมาณ 50 ปีเขาก็เลยสามารถสร้างความมั่งคั่งได้สูงมากเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นอย่างนี้เราก็จะเห็นว่าสุดท้ายแล้วถ้าเราลงทุนในธุรกิจที่ดีไปแล้วอันนึงจริงไม่มีความจำเป็นต้องวุ่นวายกับการทำอย่างอื่นแล้วก็ได้เพราะถ้าเราไปมองดูจริงๆแล้วคนที่มั่งคั่งทุกคนบนโลกเนี่ยจะมั่งคั่งขึ้นมาจากการถือหุ้นบริษัทแค่ไม่กี่บริษัทเท่านั้นเองไม่เคยมีใครร่ำรวยสูงๆนะแบบสูงมากๆเนี่ยจากการซื้อขายหุ้นหรือซื้อขายทรัพย์สินบ่อยๆเลยทุกคนจะเป็นเจ้าของบริษัทที่ดีบริษัทเดียวที่โตขึ้น 20-30 ปีเช่นเหมือน Walmart หรือ Microsoft หรือ Apple Google พวกนี้ธุรกิจก็จะโตไปเรื่อยๆมูลค่าความมั่งคั่งเขาก็จะเพิ่มขึ้นเองนะครับทีนี้สิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งจากภาพนี้ให้เห็นก็คืออะไรครับสมมติว่าเราซื้อหุ้นตัวนี้ไปแล้ว 9,000 เหรียญผ่านไปอีก2ปีราคาหุ้นขึ้นเป็น 20,000 เป็นไงครับมันเย้ายวนใจ น่าขายถูกไหมเพราะจะคิดตอนนั้นเราก็น่าจะได้กำไรประมาณ 30% ต่อปีแล้วแหละถูกไหมครับ 2-3 ปีขึ้น2เท่าเราก็รู้สึกว่าควรจะขายแล้วพอขายไปเราก็จะเป็นไงครับเราก็จะเจ็บปวดระยะยาวเพื่อนอย่าได้มาพูดชื่อหุ้นตัวนี้ให้เราได้ยินอีกทุกครั้งมันจะเจ็บปวดมากถูกไหมครับเพราะเราได้กำไรแค่10,000 เดียวแต่พลาดเงินไปอีกประมาณ4 ล้านกว่าในอนาคตถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเป็นข้อที่บัฟเฟตต์พยายามบอกทุกคนว่าตัดเรื่องราคาหุ้นไปจากจิตใจให้ได้แล้วพยายามลงทุนในธุรกิจที่ดีเพราะสุดท้ายระยะยาวมันคุ้มค่ามากกว่ากำไรระยะสั้นมากนักถูกไหมคนในตลาดหุ้นส่วนมากเห็นหุ้นขึ้น 10-20% อยากจะรีบขายแล้วเพราะรู้สึกกำไรมันได้มาง่ายแต่ลืมมองระยะยาวว่าสุดท้ายแล้วถ้าเราจะต้องลงทุนไปตลอดเนี่ยพอขายหุ้นไปแล้วสิ่งที่ต้องทำถัดมาก็คืออะไรครับสุดท้ายก็ต้องเอาเงินไปซื้อหุ้นหรือไปซื้อทรัพย์สินอย่างอื่นกลับเข้ามาอีกซึ่งเราไม่รู้เลยว่าไอ้ทรัพย์สินที่เราจะไปซื้อ
อย่างหลังเนี่ยมันดีกว่าอย่างแรกหรือเปล่าหรือสุดท้ายแล้วถือทรัพย์สินอย่างหลังมันจะทำให้เรากำไรได้สูงเท่าอย่างแรกหรือเปล่าเช่นเราเกิดขายที่ดินสุขุมวิทเพราะตารางวาหนึ่งมันหลายแสนแล้วไปซื้อที่ดินแบบชนบทตารางวาละ10 บาทดีกว่าแบบนี้ถูกไหมครับอาจจะเป็นการตัดสินใจที่ผิดก็ได้เพราะสุดท้ายแล้วที่มีคุณภาพอย่างสุขุมวิทเนี่ยปล่อยเช่าก็ได้หรือสุดท้ายราคาที่ดินก็ขึ้นทุกปีละประมาณ20%กว่าอยู่แล้วในขณะที่ดินชนบทแม้ว่ามันเหมือนจะถูกแต่ราคามันอาจจะอยู่แค่นั้นไปอีก10 ปีก็ได้เพราะว่าไม่เป็นที่ต้องการเลยนะครับเหมือนกันธุรกิจที่มีการเติบโตก็จะเป็นที่ต้องการเพราะทุกคนต้องการเป็นเจ้าของธุรกิจที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยการขายหุ้นให้ได้กำไรไม่ใช่เรื่องผิดแต่คนที่ผิดพลาดมากเป็นเพราะว่าขายหุ้นไปแล้วโดยที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแล้วเงินจะไปอยู่ที่ไหนต่อถูกไหมครับถ้าขายหุ้นที่ดีไปแล้วเงินไปฝากแบงก์ก็ผิดถูกไหมครับเพราะว่าถ้าสมมติได้ 20,000 เนี่ยขายไปแล้วไปฝากแบงก์ผ่านไปอีก20 กว่าปีถัดมา 20,000 นั้นก็จะกลายเป็นแค่ประมาณ 30,000 กว่าในขณะที่ถ้าอยู่หุ้นตัวเดิมแม้ราคามันจะขึ้นลงผันผวนอะไรมากมายก็ตามระยะยาวแล้วก็ยังได้ประมาณ 4.4 ล้านนั่นเองเพราะนั้นถามตัวเองก่อนขายหุ้นให้ได้เสมอว่าเงินจะไปอยู่ที่ไหนต่อถ้าตอบไม่ได้ว่าที่จะไปมันดีกว่าที่เดิมก็พยายามถือหุ้นในบริษัทที่ดีไปเลยนะครับอย่างที่บอกถ้ากลับมาที่โลจิกของธุรกิจก็คืออะไรครับสมมุติเราเป็นเจ้าของบริษัทที่มีบริษัทลูกอยู่สัก10 บริษัทเนี่ยแล้วเราอยากจะไปลงทุนอย่างใหม่เพิ่มเราต้องขายสักบริษัทหนึ่งที่เรามีอยู่เราจะขายบริษัทไหนก่อนครับระหว่างบริษัทที่ทำกำไรมาตลอดใน10 ปีที่ผ่านมากับบริษัทที่ขาดทุนตลอดกาลก็ต้องบริษัทที่ขาดทุนตลอดกาลโดยไม่เกี่ยวเลยว่าเราลงทุนกับบริษัทอันนั้นไปมากน้อยแค่ไหนแล้วยังไงก็ต้องขายเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าสุดท้ายปล่อยให้บริษัทนี้อยู่ต่อไปเราก็จะยิ่งเงินจมไปเรื่อยๆถูกไหมครับก็เหมือนที่บางบริษัทใหญ่ๆซื้อบริษัทมาแล้วก็จะแยกขายส่วนที่ขาดทุนออกไปถูกไหมแล้วก็เก็บส่วนที่กำไรไว้เดียวแล้วก็เติบโตขึ้นหุ้นก็เหมือนกันเวลาขายหุ้นเนี่ยคนส่วนมากที่ผิดพลาดเพราะว่าเวลาจะไปซื้อหุ้นตัวใหม่ได้ยินหุ้นตัวใหม่มาเป็นไงครับก็จะขายหุ้นที่กำไรเสมอถูกไหมซึ่งความจริงแล้วเนี่ยถ้าเราคิดในแง่จริงๆแล้วคือหุ้นที่กำไรส่วนมากจะเป็นบริษัทที่ดีมันก็เลยราคาหุ้นโตขึ้นตามที่อธิบายไปถูกไหมครับและหุ้นที่เราขัดทุนเรื้อรังส่วนมากก็จะเป็นหุ้นที่คุณภาพบริษัทแย่มากถูกไหมเพราะนั้นคนทำอย่างเงี้ยแล้วก็พอขายหุ้นที่ดีไปแล้วก็จะเกิดกับดักทางจิตวิทยาเพิ่มขึ้นมาก็คืออะไรครับซื้อกลับมาไม่ได้แล้วเพราะสมมุติขายไป20 บาทสักพักราคาหุ้นขึ้นไป25เราก็จะไม่กล้าซื้อกลับมาแล้วหุ้นที่ดีอย่างที่บอกธุรกิจที่ดีราคามันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆพลาดครั้งหนึ่งแล้วซื้อกลับมาไม่ได้ชั่วชีวิตเราก็จะสุดท้ายบริษัทที่ดีแบบเนี้ยมันไม่ได้มีเยอะแล้วถ้าเราติดกับดักทางจิตวิทยาอะไรพวกนี้หมดแล้วเนี่ยเราก็จะผิดพลาดและสุดท้ายจะไม่เหลือการลงทุนที่ดีให้เราซื้อเราก็จะเหลือแต่หุ้นแย่ๆในพอร์ตมันก็ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นพยายามอย่าดูราคาหุ้นพยายามเปรียบเทียบมูลค่าแล้วก็ตัดสินใจตามโลจิกธุรกิจการลงทุนก็จะง่ายขึ้นแล้วนะครับถัดมาอีกอันนึงก็คือรูปนี้ก็จะเห็นชัดขึ้นว่าการลงทุนที่ดีอาจจะไม่ใช่แค่ได้ capital gain หรือว่ากำไรที่เพิ่มขึ้นจากราคาหุ้นแต่อย่างภาพนี้เป็นบริษัทเชอร์วินวิลเลียมส์นะครับก็จะเป็นบริษัทที่ขายสีซึ่งเราก็จะเห็นว่าสีมีทุกที่บนโลกถูกทานะครับสีทาอุตสาหกรรมทาบ้านอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นถ้าเราลงทุนในเชอร์วินวิลเลียมไปแล้วเนี่ยนี่คือตารางปันผลที่เขาจ่ายอย่างที่บอกว่าบริษัทที่ดีขยายธุรกิจไปเรื่อยๆถูกไหมครับก็จะจ่ายปันผลได้เรื่อยๆถ้าเราดูตลอดประมาณ30 ปีใช่ไหมครับ30 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยปันผลเพิ่มขึ้นจาก1 เซนเป็น 1.56 คือเพิ่มขึ้นประมาณ100 กว่าเท่าถูกไหมครับเนี่ยและเพิ่มขึ้นทุกปีด้วยครับจะไม่เห็นว่าปีไหนน้อยลงเลยเพราะนั้นถ้าเราลองดูจริงๆแล้วเนี่ยจะเห็นว่าถ้าเราซื้อหุ้นตัวนี้ที่ปี1987สมมุติซื้อได้ในราคา 2.8 เหรียญแล้วได้ปันผล14 เซนก็คือได้ปันผลประมาณ 5% ของเงินต้นที่ลงไปถูกไหมครับปีถัดมาก็จะเป็นไงครับได้ประมาณ5 กว่า6 7 8 9เพิ่มไปเรื่อยๆจน7 ปีผ่านไปได้ปันผลประมาณ 10% ของเงินต้นถูกไหมครับผ่านไปปี 2000 ที่ตลาดหุ้นล่มสลายจาก .com แตกถูกไหมครับตัว NASDAQ ก็ตกลงมา70 กว่าเปอร์เซ็นต์แต่เราก็ไม่สนใจเพราะเราถือหรือลงทุนในหุ้นที่ดีอยู่แล้วเนี่ยกลายเป็นว่าเราได้ปันผล 20% ของเงินต้นสุดท้ายราคาหุ้นจะเป็นไงก็ไม่เคยคิดว่าจะต้องขายถูกไหมครับ
เพราะปันผลมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆสุดท้ายแล้วเป็นไงครับปี2012ได้ปันผลประมาณ 60-70% ของเงินต้นก็แทบไม่ต้องขายเลยถ้าเราไปลองบวกกันดูเนี่ยจะพบว่าใน10ปีแรกที่ได้ปันผลมาเนี่ยก็เกิน 2.8 ไปเรียบร้อยแล้วก็เหมือนได้เงินต้นคืนหลังจากนั้นก็กลายเป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆปันผลเพิ่มขึ้นนะครับราคาหุ้นก็จะต้องเพิ่มขึ้นเพราะว่าอะไรครับปัจจุบันปันผลที่ 1.5 เนี่ยราคาหุ้นจะอยู่ที่ 2.8 ก็เป็นไปไม่ได้ถูกไหมครับถ้าเป็นเพราะว่ายังไงครับเพราะว่าสุดท้ายคนจะต้องไปซื้ออยู่แล้วเพราะปันผล 6-70% แบบนั้นถูกไหมเพราะนั้นถ้าเราคิดตามพื้นฐานการลงทุนปกติถ้าได้ปันผลที่ 5% เนี่ยราคาหุ้นก็จะอยู่ที่ประมาณ30 เหรียญเพราะนั้นเราก็จะซื้อหุ้นที่ประมาณ 2.8 ราคาหุ้นปัจจุบันก็30ก็ได้กำไรประมาณน่าจะประมาณ 15% ทบต้นระหว่างนั้นก็ได้ปันผลเรื่อยๆคืนทุนอะไรไปเรียบร้อยหมดแล้วนี่ก็คือการลงทุนที่ดีมากๆก็จะเหมือนเรามีที่ดินที่ปล่อยเช่าทุกปีและราคาที่ดินก็ขึ้นไปเรื่อยๆความมั่งคั่งก็จะเพิ่มโดยไม่เคยต้องขายที่ดินเท่านั้นเองนะครับหรือถ้ายกตัวอย่างเห็นภาพง่ายอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างที่บอกถ้าเรามีคอนโดให้เช่าอยู่ครับแล้วเราสมมติซื้อมา1,200,000ปล่อยเช่าได้เดือนละ10,000ถูกไหมครับปีหนึ่งก็120,000ได้ 10% ต่อปีแล้วขึ้นค่าเช่าได้ทุกปีถามว่าเราจะอยากขายคอนโดนี้ไหมก็จะไม่มีใครอยากขายถูกไหมครับยกเว้นกรณีเดียวก็คืออะไรครับมีที่ที่ดีกว่าหรือมีคอนโดที่ขายไปแล้วไปซื้อแล้วปล่อยเช่าได้ราคาสูงกว่าหรือว่าคุ้มเช่นได้ 20% ต่อปีอย่างเนี้ยก็ค่อยขายนอกนั้นจะไม่มีทางขายเพราะนั้นโลจิกในการลงทุนจริงๆแล้วก็จะเหมือนกันเหตุผลที่คนลงทุนในคอนโดแบบนั้นหรือลงทุนธุรกิจแบบนั้นได้เพราะอะไรครับเพราะการลงทุนแบบคอนโดอะไรพวกนั้นเนี่ยมันไม่มีราคาขายคอนโดมาให้เราวุ่นวายใจทุกวันครับไม่เพราะว่าถ้าอย่างนั้นสมมุติเราซื้อคอนโดวันนี้1,200,000กะจะปล่อยเช่าแล้ววันรุ่งขึ้นมีคนมาขอต่อเราซื้อเป็น1,400,000เราอาจจะขายเลยก็ได้ถูกไหมครับแต่ในตลาดหุ้นคนทำแบบคอนโดไม่ได้เพราะมันมีราคาหุ้นทุกวันทั้งที่เราแบบรู้แล้วเป็นบริษัทที่ดีถ้าถือไป 20-30 ปีคุ้มและหลังจากนั้นก็จะได้เงินแบบฟรีๆตลอดเป็น passive income เนี่ยพอราคาหุ้น 20-30% ขึ้นมาแบบซื้อมาเดือน2 เดือนขึ้นเราก็จะเริ่มเป็นไงครับหวั่นไหวทำใจไม่ได้ก็จะรู้สึกว่าอะไรเฮ้ยขายไปก่อนแล้วค่อยกลับมาซื้อตอนลงก็ได้เล่นรอบอะไรพวกนี้แล้วเป็นไงครับสุดท้ายก็จะโดนรอบเล่นก็คืออะไรครับกลับมาซื้อไม่ได้อีกแล้วเพราะว่าคนทั่วไปพอเห็นสมมติหุ้น20 บาทแล้วแบบจะรอมาซื้อ15พอมาถึง15จริงๆเป็นไงครับเฮ้ยเดี๋ยวมันต้องลงอีกเราซื้อ13ละกันอะไรเงี้ยสักพักก็จะเริ่มกักแล้วมันก็จะขึ้นไป18พอเป็น18เราก็จะรู้สึกไงครับถ้าลงมา15เราซื้อก็ได้วะอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะอาจจะไม่ลง15เลยแล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆเราก็จะพลาดการลงทุนที่ดีนั่นเองนะครับเพราะนั้นวอร์เรนก็เลยบอกวิธีที่สุดก็คือตัดเรื่องพวกนั้นออกไปจากใจแล้วยึดมั่นที่ผลประกอบการบริษัทแล้วก็ทุกอย่างว่าเนี่ยถ้าสามารถทำกำไรได้เพิ่มขึ้นปันผลได้เพิ่มขึ้นก็พอแล้วเท่านั้นเองก็เลยสรุปเป็นหลักของวอร์เรนว่าลงทุนในธุรกิจที่ดีในราคาที่เหมาะสมแล้วก็จบแล้วนั่นเองนั้นดูให้ได้ว่าธุรกิจทำกำไรได้สม่ำเสมอและโตขึ้นและซื้อในราคาที่รู้ว่าคืนทุนใน10 ปีถ้าเราเป็นเจ้าของธุรกิจจริงๆและหลังจากนั้นได้กำไร passive income มาเรื่อยๆอีกทุกปีไปอีกหลาย10 ปีในอนาคตก็จะคุ้มแล้วนะครับฟังดูเหมือนง่ายไหมครับจากที่พูดมาทั้งหมดพูดเหมือนกันแล้วทำไมคนยังลงทุนเหมือนวอร์เรน บัฟเฟตต์ไม่ได้เพราะ3ข้อนี้เป็นหลักเลยก็จบแล้วใช่ไหมครับถูกนะครับเพราะอย่างที่บอกว่าหลักการทั้งหมดมันง่ายมากแต่คนส่วนมากไม่มีเวลาหรือไม่มีความรู้เพียงพอที่จะลงทุนได้แบบวอร์เรน บัฟเฟตต์ซึ่ง3ข้อนี้เป็นปัจจัยหลักข้อแรกก็คือว่าคนทั่วไปไม่สามารถอ่านงบการเงินเป็นพออ่านงบการเงินไม่เป็นก็จะไม่รู้ว่าธุรกิจไหนเป็นธุรกิจที่ดีถูกไหมครับซึ่งถ้าเราไปดูตัวอย่างงบการเงินเนี่ยเราจะเห็นว่าอะไรครับมีอยู่3งบ1บริษัทมี3งบแสดงฐานะการเงินงบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จงบกระแสเงินสดแต่ละงบก็มีประมาณ 40-50 บรรทัดหรืออาจจะเกินนี้ก็ได้นะครับนี่แบบนี้แต่ละบรรทัดก็มีตัวเลขและตัวหนังสือเราก็จะเป็นไงครับบางคนอ่านหนังสือวอร์เรนเสร็จอยากลงทุนแบบนี้ก็จะไปเริ่มอ่านงบการเงินแล้วพอเริ่มอ่านไปแล้วก็จะเป็นไงครับ3 บริษัทพอแล้วเลิกแล้วก็จะกลับไปลูปเดิมนะครับคือจริงๆแล้วมันก็เป็นความยากอย่างหนึ่งนะครับถ้าเป็นตัววอร์เรนเองเนี่ย
สิ่งหนึ่งที่เขาใช้บ่อยที่สุดตอนเริ่มลงทุนก็คือตัวนี้ครับตัว value line เพราะว่าตัว value line เนี่ยจะสรุปงบการเงินตัวเลขสำคัญมาให้อ่านได้ง่ายขึ้นแทนที่จะต้องไปนั่งดูงบเยอะๆแบบนี้ซึ่งมันอาจจะมีตัวเลขที่สำคัญไม่สำคัญแล้วเรามึนหัวเนี่ยเราก็มาดูแบบนี้เราก็จะเห็นชัดได้ง่ายขึ้นเช่นอะไรครับอย่างแรกสุดง่ายๆก่อนนะบริษัทที่ดีควรจะต้องอะไรครับมีสินค้าที่ดีและขายได้ตลอดเวลาถูกไหมเพราะนั้นอย่างบริษัทนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าอะไรครับยอดขายเขาเนี่ยเติบโตขึ้นจาก 18,000 ล้านเป็นประมาณ 30,000 ล้านในเวลาประมาณ10 ปีก็จะเห็นว่ายอดขายโตขึ้นตลอดเราก็จะรู้แล้วว่าบริษัทนี้เป็นไงครับสินค้ามันต้องมีอะไรดีขายได้ดีกำไรสุทธิเป็นไงครับโตขึ้นจาก 2,400 ล้านเป็นประมาณ 4,600 ล้านก็โตขึ้นอีกเพราะนั้นเราก็จะรู้ว่าแล้วไม่เคยมีปีไหนที่ขาดทุนเลยตลอดอันนี้10 ปีที่ผ่านมาหรือถ้าเราไปดูตลอดประมาณ20 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยกี่ปีครับ17 ปีที่ผ่านมากำไรทุกปีและแนวโน้มก็เติบโตขึ้นจากกำไรประมาณ2 เหรียญต่อหุ้นเป็นกำไรประมาณ6 เกือบ 7 เหรียญต่อหุ้นและในปัจจุบันแบบนี้เราก็จะรู้ว่าในอนาคตเป็นไงครับบริษัทนี้ยังไงรายได้กับกำไรก็จะต้องเพิ่มขึ้นระยะยาวราคาหุ้นก็มีแต่จะต้องเพิ่มขึ้นเท่านั้นเองและเราก็จะเดาได้อีกว่าอะไรครับในช่วงปี 2008-2009 เนี่ยกำไรเขาลดลงถูกครับจาก 4,000 เป็น 3,400 3,100 เราก็จะรู้แล้วว่าถ้าเกิดเศรษฐกิจมหภาคไม่ดีบริษัทนี้ก็น่าจะมีปัญหาสักเล็กน้อยแต่จะไม่ใช่ปัญหาหนักเพราะเขาก็ยังเอาตัวรอดไม่ได้ขาดทุนและขนาดวิกฤต 2008-2009 ในอเมริกาที่มันใหญ่มากสุดในรอบ 10-20 ปีเนี่ยเขาก็ยังกลับมาทำกำไรเพิ่มขึ้นได้โดยผ่านไปแค่ประมาณ 2-3 ปีเท่านั้นเองก็จะรู้ว่าบริษัทนี้เป็นบริษัทที่แข็งแกร่งมากแล้วก็ถ้าไปดูเนี่ยไม่ว่าจะดูแบบรายควอเตอร์หรืออะไรก็ตามเนี่ยจะเห็นว่าอะไรครับสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะประกาศงบการเงินออกมาเท่าไหร่รายได้และกำไรเขาก็โตขึ้นเรื่อยๆเป็นหลักเพราะฉะนั้นหุ้นแบบเนี้ยหรือบริษัทแบบเนี้ยก็จะรู้ดีว่าถ้าลงทุนโอกาสขาดทุนก็จะน้อยมากแหละเพราะเป็นบริษัทที่ดีเหลือแค่ประเมินมูลค่าให้ได้เท่านั้นเองว่าซื้อที่ประมาณเท่าไหร่ถ้าเป็นหุ้นไทยเป็นไงครับไม่มีแฟกชีทให้ก็จะต้องทำอะไรครับส่วนมากก็จะต้องไปเนี่ยนะครับเข้าไปที่เว็บไซต์เขาหรือไปดาวน์โหลดงบการเงินมาเพื่อนั่งอ่านนั่งดูเองหรือถ้าเป็นสมัยก่อนที่ผมทำก็จะต้องเป็นยังไงครับก็จะต้องมานั่งทำค่าพวกนี้เองจากการดาวน์โหลดอย่างเงี้ย10 ปีซึ่งพอมีตัวเลขพวกนี้ให้แล้วเนี่ยเราก็จะวิเคราะห์ได้ตามหลักธุรกิจเป๊ะถูกไหมครับเพราะเราจะไม่เกี่ยวกับราคาและอย่างที่บอกกรองหุ้นออกมาก่อนว่าเป็นบริษัทที่ดีอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นว่ากำไรเขาเป็นไงครับรายได้เพิ่มจาก600 ล้านเป็น1,300โดยประมาณก็เพิ่ม2 เท่าใช่ไหมครับกำไรเพิ่มจาก86เป็น290ก็ประมาณ3 เท่าแบบเนี้ยและไม่เคยขาดทุนเลยเราก็รู้ว่าอย่างน้อยดูตัวเลขเป็นแค่เนี้ยเราก็รู้ว่าน่าจะเป็นบริษัทที่ดีถูกไหมครับเท่านั้นเองและสุดท้ายแล้วพอเรารู้เรื่องพวกนี้แล้วเป็นไงครับการลงทุนก็ไม่ใช่เรื่องที่ยากแต่เป็นเรื่องของความอึดและว่าจะต้องมานั่งทำทุกบริษัทเพื่อให้หาให้ได้ว่านี่คือธุรกิจที่ดีหรือแย่จริงๆนะครับถ้าไปดูของผมไปดูให้ดูนิดนึงนะครับสมัยนู้นเนี่ยก็จะต้องนั่งไล่ทำอะไรพวกนี้เนี่ยครับเยอะแยะเต็มไปหมดเพื่อจะหาได้ว่าบริษัทไหนที่กำไรดีขึ้นรายได้ดีขึ้นไม่มีหนี้สินเลยหรืออะไรพวกนี้รู้ว่าบริษัทนี้ยังไงก็อยู่รอดไปได้อีกหลาย10 ปีแน่นอนนะครับการลงทุนจริงๆแล้วเนี่ยใช้หลักที่ง่ายที่สุดก็คือหลักเหมือนอสังหานะครับเขาเรียกว่าหลัก110-31ก็คืออะไรครับบางคนอาจจะเคยได้ยินหรือบางคนไม่เคยได้ยินเขาจะบอกว่าถ้าเราจะลงอสังหาให้ปลอดภัยก็คือให้ไปดูอสังหาประมาณ100 แห่งและก็จะมี10 แห่งที่เรารู้สึกว่าดีมากเช่นเรารู้ว่าติดโรงเรียนประชากรแถวนั้นเป็นยังไงอยู่ในเนเบอร์ฮูดที่ดีถูกไหมเลือกมา10 แห่งแล้วก็ใส่ราคาบิดเข้าไปเพื่อจะขอซื้อจากเจ้าของแล้วจะมี3 ที่ที่ตอบรับกลับมาเราก็เลือกที่เดียวที่เรารู้สึกพอใจที่สุดแบบนี้เพราะนั้นจาก100 ที่เลือกที่เดียวโอกาสขาดทุนก็น้อยบางคนที่ลงทุนพวกอสังหาริมทรัพย์เพราะอะไรครับไปดูที่มา 2-3 ที่ซื้อเลยโดยที่ยังไม่ได้รู้เรื่องราคาตรวจสอบหรือ neighborhood ที่ดีไม่ได้ดูอะไรมากถูกไหมครับหุ้นก็เหมือนกัน
110 31ถ้าเราไปเลือกหุ้นจาก100ตัวแล้วคัดมาเรื่อยๆทั้งคุณภาพและราคาที่เหมาะสมจนท้ายเหลือแค่ตัวเดียวแบบมีความรู้ว่านี่น่าจะดีที่สุดโอกาสขาดทุนก็จะน้อยมากแล้วถูกครับเหมือนที่นักลงทุนทุกคนทำก็ผมเชื่อว่า500ตัวน่าจะค่อนข้างผ่านตามาเกือบหมดอยู่แล้วดูงบอย่างน้อยตอนนี้ผมเริ่มเนี่ยแค่ตัดบริษัทที่มันขาดทุนหลายๆปีติดต่อกันไปเนี่ยก็ตัดไปน่าจะครึ่งตลาดแล้วซึ่งเราก็จะรู้ว่าอะไรครับบริษัทที่ขาดทุนไม่อยากลงทุนอยู่แล้วถูกไหมเท่านั้นเองก็ใครที่อยากทำก็ไปลองทำดูได้นะครับมันก็จะสนุกแต่ถ้าไม่อยากทำเดี๋ยวเราก็จะมีวิธีที่ง่ายขึ้นเพราะนั้นถ้าเราอ่านงบการเงินไม่เป็นเนี่ยเราก็ยังพอจะลงทุนได้หรือรู้ว่าบริษัทนี้น่าจะเป็นบริษัทที่ดีอยู่เพราะอย่างที่บอกอะไรครับเช่นบริษัท 3M เมื่อกี้เรารู้บริษัทที่ดี Google เรารู้ว่าเป็นบริษัทที่ดีโดยที่ไม่ต้องอ่านงบถูกไหมแต่คนส่วนมากก็ยังลงทุนพลาดเพราะข้อ2อย่างที่บอกเพราะคำนวณ fair price ไม่ได้ไม่รู้ว่าซื้อเท่าไหร่เล่นซื้อทุกราคาแบบนี้โอกาสขาดทุนก็เยอะมากถูกไหมครับอย่างที่บอกนะครับว่าวอร์เรนเขาก็บอกเสมอว่าบริษัทที่ดีอาจจะไม่ใช่การลงทุนที่ดีถ้าคุณซื้อมาแพงเกินไปนะครับเพราะนั้นอันนี้ก็เช่นเดียวกันถ้าเมื่อกี้เราทำอย่างที่ผมทำก็คือสรุปตัวเลขมาทั้งหมดให้เห็นคุณภาพเราก็จะประเมินราคาได้ง่ายขึ้นจากตัวเลข financial statement เหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะสร้างความเจ็บปวดให้คนได้เยอะบางคนบอกว่าทำไมลงทุนแบบ VI แล้วก็ซื้อบริษัทที่ดีมากๆแล้วทำไมราคาหุ้นไม่ขึ้นเลยแล้วล่วงเอาพอเกิดใครเสร็จปุ๊บล่วงปั๊บล่วงมา 3-40% เรารู้สึกมันเป็นไปได้ด้วยหรอมันก็เป็นไปได้นะครับเพราะมันแพงแต่แรกข้อสุดท้ายเป็นข้อที่ยากที่สุดเหนื่อยที่สุดแต่สำคัญที่สุดของการลงทุนและคนส่วนมากไม่ได้ทำก็เลยพลาด2ข้อแรกทุกคนในที่นี้เนี่ยเป็นคนเก่งอยู่แล้วสามารถทำได้ไม่ยากแค่อ่านหนังสือการลงทุนเยอะๆหน่อยแล้วก็อ่านงบการเงินฝึกคำนวณมูลค่าเยอะๆแล้วก็ใช้เวลาสักครึ่งปีถึง1ปี2ข้อแรกเนี่ยก็ทำได้ไม่ยากพอจะเข้าใจข้อสุดท้ายที่คนทำได้ยากก็คืออะไรครับติดตามบริษัทนี้ต่อไปเพราะว่าอะไรครับธุรกิจมีการเปลี่ยนแปลงเสมอไม่ใช่ว่าธุรกิจวันนี้ดีอนาคตจะต้องดีด้วยเราอาจจะตัดสินใจผิดพลาดเมื่อไหร่หรือธุรกิจอาจจะเจออุปสรรคเมื่อไหร่ก็ได้เช่น BlackBerry เมื่อกี้เราก็จะเห็นแล้วสมัยหนึ่งเขาก็รู้สึกเฟื่องฟูมากถ้าเราซื้อหุ้นไปที่139และก็คิดว่ามันยังดีเหมือนเดิมเราก็จะถือหุ้นไปเรื่อยๆเพราะวันหนึ่งมันจะกลับมาเหมือนเดิมก็จะเป็นความคิดที่ผิดมากถูกไหมครับเพราะเราก็จะเห็นแล้วว่าแค่ดูง่ายๆว่าจากเคยกำไรเป็น1,000-2,000 ล้านมาขาดทุน 6,000 ล้านเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วถูกไหมถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจจริงๆก็จะรู้ว่าบริษัทนี้ล่อแร่แน่ถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างให้บริษัทดีขึ้นก็ต้องล้มละลายพอล้มละลายมูลค่าหุ้นก็ต้องกลายเป็นศูนย์อยู่ดีเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำตอนนี้ก็คือทุกครั้งเวลาเราจะซื้อขายหุ้นเราจะต้องมานั่งคำนวณ2ข้อแรกใหม่เสมอถูกไหมครับเช่นสมมติเมื่อ1ปีที่แล้วเรารู้ว่าบริษัทเนี้ยอ่านงบการเงินแล้วเป็นบริษัทที่ดีเต็ม10ได้ประมาณ7ราคาที่เหมาะสมอยู่ประมาณ10และตอนนั้นราคาหุ้นอยู่ที่12 บาทเราไม่ซื้อเพราะแพงเกินไปปัจจุบันผ่านไป1ปีเรามาเห็นว่าราคาหุ้นเหลือ8 บาทเราจะตัดสินใจซื้อทันทีไม่ได้เพราะไม่รู้ว่าตอนที่มันราคา8 บาทเนี่ยบริษัทยังคุณภาพได้7 เต็ม 10หรือเปล่ามันอาจจะเหลือ4 เต็ม 10ก็ได้ถูกไหมครับราคาหุ้นเป็น8 บาทแต่ Fair Price อาจจะเหลือ5 บาทก็ได้ซื้อปุ๊บราคาหุ้นอาจจะล่วงปั๊บก็ได้เพราะนั้นก็เลยจะต้องมานั่งทำทุกครั้งอย่างตอนแรก2ข้อแรกของผมก็ไม่ใช่เรื่องยากแต่การลงทุนก็ยังงงอยู่เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าไม่เคย track แล้วจะมีความขี้เกียจอยู่สูงพอคิดว่าเราเคยอ่านไปแล้วบริษัทน่าจะเป็นประมาณนี้อยู่เราก็จะคิดว่าประมาณนั้นซื้อหุ้นก็จะผิดพลาดเพราะเวลาเราต้องลงทุนไปเรื่อยๆเท่านั้นเองแต่ตอนหลังก็จะมาเริ่มทำ Excel ถูกไหมครับอัปเดตงบอะไรทุกควอเตอร์ก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆเราก็จะรู้เสมอว่าไม่ว่าจะช่วงไหนเนี่ยอย่างงบก็ออกปีละ4 รอบถูกไหมครับก็นั่งทำปีละ4 ครั้งเพราะนั้นช่วงไหนก็ตามที่เราเห็นราคาหุ้นเราจะตอบได้ทันทีว่าถูกหรือแพงกว่าที่ควรจะซื้อแล้วก็จบนอกจากนั้นก็รอแค่ให้ราคาหุ้นต่ำกว่าราคาที่เหมาะสมของหุ้นที่เราอยากจะซื้อก็ซื้อได้เลยนะครับก็จะจบแล้วเพราะนั้น3ข้อนี้ก็จะเป็น3ข้อหลักที่ทำให้ทุกคนลงทุนแบบวอร์เรน บัฟเฟตต์ไม่ได้ซึ่งนั่นก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้
พวกผมได้สร้างจิตตะ .com ขึ้นมานั่นเองเพื่อที่จะช่วยแก้ไขปัญหา3ประการนี้และให้คนลงทุนแนว Warren Buffett ได้ง่ายขึ้นครับ